ทุกวันนี้เหมือนหนูตื่นมาแล้วหนูไม่รู้หนูจะตื่นมาทำอะไรเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะได้เล่นซีรีส์อีกไหมหนูไม่รู้ว่าหนูจะได้ทำอะไรค่ายไม่ได้บอกอะไรหนูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างหมดหวังกับการดำเนินชีวิตพอสมควรนะครับผมได้มีการสอบถามไปบ้างนะครับในมุมคนนอกกับทางค่ายแต่ว่าก็คือเหมือนกับผมขอพูดในสิ่งที่ผมพูดได้แล้วกันไม่อยากนำสิ่งที่ค่ายพูดกับผมมาพูดผมมันจะดูไม่ดีนะครับแต่ก็คือมันก็เดเรคชั่นที่ค่ายเคยประกาศไปเองว่าค่ายมีเดเรคชั่นหนึ่งอยากทำงานเป็นระบบบริษัทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับการพูดคุยแบบระบบครอบครัวแบบโดยตรงกับน้องฝ้ายเลยค่อนข้างยากก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกันมากกว่าซึ่งผมว่าสุดท้ายแล้วเหตุผลที่น้องออกมาก็เป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นทางที่น้องเลือกทางที่ดีที่สุดของน้องโดยน้องไม่เคยคิดที่อยากจะทิ้งความสำเร็จต่างๆทิ้งความรู้สึกต่างๆทิ้งคู่หรือว่าทิ้งสิ่งต่างๆที่มันดีเสมอมาแน่นอนครับประเด็นมีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับขอโทษนะครับขออีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับเพิ่งคิดได้จริงๆจริงๆมีข้อความมาหาผมมากเลยนะครับว่าคือตอนนี้ผมทำงานกับน้องฝ้ายหลังจากที่น้องฝ้ายมาผมก็แต่คอนเสิร์ตล่าสุดผมก็เป็นคนทำคอนเสิร์ตให้น้องนะครับก็เลยมีคนถามว่าฝ้ายเนี่ยเกลียดน้องที่เป็นคู่พาร์ทเนอร์เก่าหรอเขาไม่รักกันแล้วหรอฝ้ายเจอผมทุกครั้งผมเอา 90% ละกันคำถามแรกที่ฝ้ายถามผมเจอหน้าพี่เป็นได้คุยกับน้องบ้างไหมน้องเป็นไงบ้างแล้วแบบผมรู้สึกว่าเขายังห่วงนะครับเขาไม่ได้มีความเกลียดชังหรือว่าอะไรใดๆกันไม่ได้เพียงแต่มันเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นวัฏจักรของวงการนะครับคือมันอาจจะมีการแยกกันทำงานแต่ผมเชื่อว่าน้องของผมน้องฝ้ายไม่ได้เป็นคนแบบนั้นไม่ได้เป็นคนไม่ดีไม่ได้เกลียดชังใครแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่ร้ายกับใครเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ปิ่มมากค่ะแป๊บนึงนะคะเอ่อก็นึกว่าเข้มแข็งแล้วโอเคเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการยุติสัญญาที่เป็นประเด็นอยู่ว่าเฮ้ยทำไมไฟถึงออกมาเริ่มแรกเลยนะคะทางค่ายเนี่ยค่ะคือได้มีการเรียกไฟคุยนะคะได้มีการเรียกคุยเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนสัญญาจากสัญญาเดิมเป็นสัญญาฉบับใหม่แล้วทางค่ายเนี่ยก็บอกไฟว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเซ็นด้วยนะวันนั้นเลยทีเนี้ยไฟได้ตอบกลับไปว่าไฟไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะว่าสัญญาเป็นเรื่องของมันมีความละเอียดอ่อนไฟต้องใช้เวลาในการอ่านสัญญาการที่ไฟจะเซ็นหรือ sign contract อะไรสักอย่างมันหมายถึงช่วงเวลาหมายถึงอนาคตของไฟเลยเพราะฉะนั้นไฟขอเวลาในการอ่านสัญญาสุดท้ายแล้วนะคะเราได้มีการปรับแก้ไขนะคะแล้วก็ส่งให้พี่เขาแล้วเราก็มีความเห็นร่วมกันว่าในสิ่งที่ไฟบอกไปว่าพี่สัญญาเดิมหนูว่ามันแฟร์กว่านะเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันแฟร์กว่าก็ใช้สัญญาเดิมแต่เราไม่มีการพูดคุยเรื่องแพลนในอนาคตเลยไฟมีการทวงถามไปว่าแพลนของเราเป็นยังไงเราจะมีซีรีส์ไหมหรือเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไฟไม่ทราบจริงๆแต่ไฟไม่รู้เลยว่าทางค่ายเนี่ยมีแพลนอะไรให้กับฝ้ายไหมเพราะว่าเราไม่เคยมีการคุยกันไม่เคยมีการเรียกฝ้ายคุยเกี่ยวกับเรื่องแพลนในอนาคตของฝ้ายซึ่งทางมันแบบถ้าถามฝ้ายในตอนนั้นความรู้สึกฝ้ายคือมันมืดไปหมดฝ้ายไม่มีทางให้เดินทางเดียวที่ฝ้ายจะมีได้คือทางของตัวเองฝ้ายต้องเลือกทางของตัวเองฝ้ายถึงจะเดินได้
เพราะว่าเราไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องแพลนมีการทวงถามไปนะคะแต่ว่าไม่เคยมีคำตอบกลับมานั่นแหละค่ะจึงเป็นจุดที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าเกิดการยุติสัญญาแล้วก็คือพี่ฝ้ายทำอาชีพเนี้ยฝ้ายก็ค่อนข้างพูดได้เลยว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงฝ้ายแล้วก็ครอบครัวแต่ถ้าในวันหนึ่งที่มันไม่เห็นแพลนมันไม่เห็นอนาคตว่าเราจะไปทางไหนต่อตื่นมาแล้วรู้สึกว่าต้องตื่นมาทำอะไรอะมันไม่มีความสุขแล้วนะพี่คนเราถ้าตื่นมาในวันที่รู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาทำไมอะมันดีฟกับความรู้สึกตัวเองแล้วมันไม่มีจุดหมายแล้วเพราะฉะนั้นทางที่ฝ้ายเลือกได้ก็คือทางที่ฝ้ายเลือกเองพูดด้วยความสัตย์จริงตรงนี้เลยว่าไม่เคยมีความคิดที่จะทิ้งใครแล้วออกมาทำของตัวเองไม่เคยมีวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าไม่เคยมีแต่พอออกมาแล้วใช่ไหมคะก็พูดตรงๆว่าสภาวะจิตใจไม่ได้ดีเลยแตกสลายยับมากแต่ก็ได้กำลังใจจากคนรอบข้างพี่ๆทั้งในวงการทั้งนอกวงการแล้วก็กับแฟนๆที่ยังรักแล้วก็คอยซัพพอร์ตให้กำลังใจอยู่เสมอก็อันนี้ฝ้ายขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยที่นึกถึงฝ้ายและยังคอยให้โอกาสฝ้ายอยู่เสมอทำให้ฝ้ายวันนี้เข้มแข็งได้มากๆแล้วสิ่งที่ทุกคนสงสัยสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดฝ้ายก็อยากให้ฟังในมุมของฝ้ายบ้างฝ้ายไม่เคยคิดทำร้ายใครนั่นแหละค่ะจึงเป็นเหตุผลในการยุติสัญญาวันที่ยุติสัญญาก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะคะเพราะว่าพี่เขาก็บอกฝ้ายว่าถ้าวันใดวันหนึ่งคือเคยพูดก่อนหน้านั้นด้วยว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมีทางที่ดีกว่าหรือฝ้ายไปได้ไกลเขายินดีที่จะเห็นฝ้ายไปได้ดีก็ถือว่าเราจบกันด้วยดีอย่างน้อยๆฝ้ายก็เลือกจำแต่สิ่งดีๆเรามันเหมือนพี่น้องในวงการบันเทิงอะพี่พูดด้วยความสัตย์จริงเลยฝ้ายไม่ได้คิดทำร้ายใครเลยฝ้ายแค่ทำงานของฝ้ายแก้ไขในจุดบกพร่องทำในส่วนที่ตัวเองควรจะทำแล้วก็คอยทำผลงานออกมาให้แฟนๆกำลังใจเดียวของฝ้ายที่มีคือแฟนๆรอชมผลงานฝ้ายอยู่นั่นคือสิ่งที่ฝ้ายตั้งมั่นมากๆว่าถ้าฝ้ายทำผลงานออกมาฝ้ายจะตั้งใจทำผลงานที่มีคุณภาพให้กับแฟนๆได้รับชมจะไม่ทรยศกับความรู้สึกแฟนๆเพราะฝ้ายเองฝ้ายก็รักแฟนๆมากเช่นกันเพราะถ้าไม่มีแฟนๆคอยซัพพอร์ตไม่มีทุกคนที่คอยให้กำลังใจมันก็คงไม่ได้ฝ้ายก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้เป็นฝ้ายในทุกวันเนี้ยขอแป๊บนึงนะคะมันดังใช่ไหมอ่ะมันออกมาหรออุ้ยมันดังมากไหมอ่ะค่ะก็สุดท้ายนี้เนี่ยเลยนะคะฝ้ายก็อยากขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยให้โอกาสนะคะแล้วก็ขอบคุณรอบข้างทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ดี
สำหรับฝ้ายมาเสมอจากนี้ถ้าฝ้ายเห็นหรือเจอข้อความใดๆก็แล้วแต่ที่พาดพิงหรือทำให้สื่อถึงว่าเป็นฝ้ายในทางที่ผิดหรือทำให้ฝ้ายเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือทำให้เกิดข้อพิพาทในการเข้าใจผิดแล้วมีผลกระทบกับฝ้ายกับงานของฝ้ายกับคนรอบข้างฝ้ายขอพูดตรงนี้นะคะว่าฝ้ายจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดและไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้นเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องคนรอบข้างปกป้องคนที่รักฝ้ายปกป้องแฟนๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสิ่งที่ฝ้ายจะพูดก็มีเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆมีอะไรสงสัยอยากถามฝ้ายไหมวันที่เขาแถลงข่าวฝ้ายฟังชั่วโมง20เราฟังดูหมดแล้วใช่ไหมครับครั้งแรกใช่ไหมคะใช่ครับวันที่มีนาปะมีนามา13มีนาได้ดูค่ะได้ดูค่ะเรามีข้อสงสัยตรงไหนบ้างมีข้อติดใจตรงไหนบ้างที่เขาแย้งมาจริงๆก็สงสัยเต็มไปหมดเลยเอาเรื่องผู้บริหารค่ายก่อนเราสงสัยตรงไหนในสิ่งของเขาบ้างให้ฝ้ายไล่เป็นทีละเรื่องสิ่งที่ฝ้ายสงสัยเหรอคะฝ้ายสงสัยเกี่ยวกับที่อยากจะโต้เขากลับเพราะว่าที่อยากจะอธิบายกลับว่าในสิ่งที่เขาพูดมามันไม่เพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายเล่ามาเมื่อกี้มันคือสิ่งที่ฝั่งนั้นเขาไม่ได้เคยพูดมันคือข้อมูลใหม่ตรงนี้ฝ้ายอยากจะพูดอะไรบ้างในสิ่งที่ผู้บริหารก่อนที่จะไปถึงอดีตคู่จิ้นเราคือวันนั้นเอาจริงๆเขาก็แถลงในมุมของเขาแต่ในส่วนของฝ้ายคือค่ะทุกคนค่ะโอเคค่ะฝ้ายวันนี้อยากจะพูดอะไรก่อนเลยเชิญพูดได้ก่อนค่ะก่อนอื่นนะคะฝ้ายต้องสวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะคะจริงๆแล้วเรื่องที่ฝ้ายจะพูดในวันนี้ค่ะก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะสักพักใหญ่แล้วด้วยซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็ค่อนข้างมีผลกระทบในเรื่องของการทำงานของฝ้ายแล้วก็กระทบกับคนรอบข้างนะคะก็วันนี้ฝ้ายก็อยากจะขอออกมาพูดในมุมของฝ้ายบ้างเพราะที่ผ่านมานะคะฝ้ายต้องยอมรับเลยว่าสภาพจิตใจพยายามหลายครั้งมากๆแล้วที่จะพูดนะคะแต่ว่าด้วยสภาพจิตใจที่ยังไม่พร้อมแล้วก็ค่อนข้างแตกสลายเลยทีเดียวใช้คำว่าแตกสลายได้เลยนะคะแต่วันนี้ฝ้ายก็พร้อมแล้วเพราะความรู้สึกฝ้ายเข้มแข็งขึ้นมากๆแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะพูดในวันนี้แล้วค่ะค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะเรื่องแรกคือเรื่องของการทำงานของฝ้ายที่ผ่านมานะคะเพราะที่ผ่านมาฝ้ายก็กล้าพูดได้เต็มปากมากๆว่า
กับค่ายเก่านะคะไฟทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็จริงใจกับการทำงานมากๆนะคะรวมไปถึงพาร์ทเนอร์ที่ไฟเคยร่วมงานด้วยไฟและน้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันน้องเป็นน้องที่น่ารักมากๆของไฟและน้องก็เป็นมืออาชีพมากๆเราทำงานด้วยกันด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรเราจะคอยปรึกษาคอยหารือกันอยู่ตลอดนะคะก็พูดได้ว่าทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันในการทำงานไฟค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีด้วยกันมาตลอดสนับสนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆกันมาตลอดก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จับมือกันทำงานด้วยกันด้วยดีมาตลอดเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องที่สองเรื่องความสัมพันธ์ฝ้ายต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าด้วยความที่เราเข้าค่ายกันมาฝ้ายเข้าค่ายมาก่อนนะคะก็พูดได้ว่าเราในความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันแล้วก็ฝ้ายก็สามารถพูดได้เลยว่าความรู้สึกที่มีให้กันมันก็คือเรื่องจริงแต่ความจริงในหน้าที่นี้ก็คือน้องเป็นน้องที่น่ารักของฝ้ายจริงๆฝ้ายพูดเสมอว่าน้องเป็นคนสำคัญของฝ้ายแล้วก็เราไม่เคยมีวันไหนอะที่รู้สึกว่าเวลาที่มีปัญหาแล้วเราจะไม่หันหน้าคุยกันแต่ซึ่งมันไม่ได้มีอย่างนั้นไงมันก็เป็นปกติของคนทำงานด้วยกันอะมันอาจจะมีน้อยใจกันบ้างมีเข้าใจกันผิดไปบ้างแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นไม่เคยมีในการทำงานของพวกเราเลยมันไม่เคยเกิดขึ้นว่าเรามีปัญหากันจนทำงานด้วยกันไม่ได้ไม่เคยมีจนกระทั่งอันนี้เป็นเรื่องที่ฝ้ายค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจแล้วก็ยังหาคำตอบอยู่คือเรื่องของเรื่องก่อนวันเดือนกุมภานะคะก่อนช่วงวันวาเลนไทน์เรามีการพูดคุยกันว่าเราจะไปกินข้าวกันที่ไหนดีเราจะไปร้านไหนดีเอาหมาไปด้วยไหมหรือร้านไหนพาหมาเข้าไปด้วยได้บ้างในช่วงวาเลนไทน์เราจะได้วางแผนในการที่จะไปวันนั้นแต่ฝ้ายไม่เข้าใจอะว่าตั้งแต่วันนั้นนะคะวันที่9 กุมภาฝ้ายมีการทักถามมาอีกว่าคิดได้หรือยังว่าอยากไปที่ไหนอยากกินอะไรตั้งแต่วันนั้นนะคะจนถึงวันเนี้ยน้องไม่มีการอ่านไลน์ฝ้ายอีกเลยน้องยังไม่ได้อ่านไลน์ฝ้ายเลยไม่เคยเท็กซ์กลับมาไม่เคยโทรกลับมาซึ่งฝ้ายก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เรายังมีการอัปเดตชีวิตประจำวันให้กันดูอยู่เลยอะว่าแบบทำอะไรอยู่ไหนน้องไปซ้อมเต้นฝ้ายไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดจนวันนั้นแหละค่ะที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าก่อนวาเลนไทน์มันเกิดอะไรขึ้นเพราะฝ้ายไม่รู้จริงๆพูดด้วยความสัตย์จริงว่าไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่องที่สองนะคะเรื่อง 4E ที่เป็นประเด็นที่แฟนๆสงสัยทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นฝ้ายก็สงสัยเรื่องมันเริ่มอย่างนี้ค่ะว่าคือฝ้ายก็ไม่ได้ทราบว่าฝ้ายจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นแต่ฝ้ายก็มาทราบตรงที่มีอิโมจิมีการคาดเดากันต่างๆนานาว่าเป็นคู่รักต่างวัยเป็นสัญลักษณ์ดอกทานตะวันฟองสบู่ซึ่งแฟนๆก็น่าจะคาดเดากันได้ว่าเป็นคู่ใครฝ้ายก็ทราบเหมือนที่ทุกคนทราบแต่ว่าส่วนเรื่องที่ทางค่ายจะไปคุยอะไรกับทางผู้ใหญ่อันนี้ฝ้ายไม่ทราบรายละเอียด
แต่ว่า ก็มีสายจากผู้ใหญ่ถามฝ้ายว่าเฮ้ยทำไมไม่เล่นฝ้ายก็เลยบอกว่าฝ้ายเนี่ยเหรอไม่เล่นฝ้ายอยากเล่นจะตายโฟอีเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆแล้วแฟนๆรอคอยเหมือนเป็นจักรวาล GL อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสาเหตุอะไรฝ้ายไม่ทราบฝ้ายก็ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มีโอกาสร่วมงานกันนะแล้วก็ยังมีอีกสายหนึ่งก็ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใน 4E อีกเช่นกันถามฝ้ายว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทะเลาะกันจนเล่นด้วยกันไม่ได้เลยเหรอมีปัญหากันจนต้องยกกองจริงไหมฝ้ายขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าเราไม่เคยมีปัญหากันจนต้องยกกองไม่เคยมีปัญหากันจนทำงานไม่ได้ไม่เคยมีเราทำงานด้วยกันด้วยดีมาตลอดฝ้ายยังชมน้องอยู่เลยว่าน้องเป็นคนเก่งเราผ่านไปด้วยกันนะเวลามีเรื่องอะไรเรากอดกันก่อนเข้าฉากเราเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันฝ้ายค่อนข้างมั่นใจแต่ด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ฝ้ายไม่ทราบทำไมเขาถึงถามแบบนี้แต่ฝ้ายได้พูดยืนยันไปแล้วว่าไม่ใช่ฝ้ายที่ไม่อยากเล่นฝ้ายอยากเล่นมากๆแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าสิ่งที่ได้ยินมาเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ถ้าถามฝ้ายโหพี่ฝ้ายอยู่ช่อง7อะตอนนั้นอะถ้าจะมีเหตุผลว่าฝ้ายไม่ทนแดดทนร้อนมันเป็นไปไม่ได้อะพี่ฝ้ายไม่ได้เพิ่งทำงานเป็นอาชีพนักแสดงแค่วันนี้หรือเมื่อวานฝ้ายทำงานอาชีพนักแสดงมาก็หลายปีแล้วอันนั้นก็ฝ้ายก็ไม่ทราบจริงๆฝ้ายก็ยังหาคำตอบอยู่แต่วันนี้นะคะวันนี้ฝ้ายได้ความกรุณาจากผู้ใหญ่ที่เป็นหนึ่งในผู้จัด 4E นะคะก็เดี๋ยวเราจะมีการโฟนหาท่านเลยว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงเป็นยังไงทุกวันนี้พี่ผู้ใหญ่ทุกท่านก็ยังให้ความเอ็นดูฝ้ายก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาฟังข้อเท็จจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝ้าย สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะฝ้ายก็แถลงข่าวอยู่นะคะแล้วก็ขอความกรุณาจากพี่ตุ๊กนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ฝ้ายรักแล้วก็เคารพนะคะก็อยากจะแถลงไขให้กับแฟนๆหรือไขข้อสงสัยที่ทุกคนไม่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้นะคะหรืออาจจะเข้าใจกันไปผิดไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากฟังจากพี่ตุ๊กค่ะก็ขอความกรุณาพี่ตุ๊กเล่าให้ฟังได้ไหมคะฮัลโหลให้เริ่มเล่าว่าอะไรคะอ๋อให้เริ่มเล่าเรื่อง 4E อะค่ะที่เป็นประเด็นในข้อสงสัยว่าฝ้ายไม่อยากเล่นจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเคยคุยกันเมื่อตอนนู้นที่มีประเด็นแรกๆอะค่ะข้อเท็จจริงได้ค่ะยินดีค่ะค่ะเริ่มได้เลยค่ะค่ะก็ขณะนี้เวลาบ่าย2:27วันที่9พฤศจิกายน2568นะคะทุกท่านที่มาร่วมฟังแถลงข่าวของฝ้ายก็ขอบคุณที่สนับสนุนฝ้ายนะคะตอนที่พี่ตัดสินใจลงทุนทำ For Element ก็ทราบว่าจะมีคู่ฝ้ายโยโกะอิงฟ้าชาร์ลอตฟรีนเบคน้ำหนึ่งเนยทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทางเจ้าของค่ายของฝ้ายได้มาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัวจากการแสดง For Element ของฝ้ายโยโกะแล้วก็เหตุผลที่ให้ก็คือว่าเกรงว่าถ้าหากน้องสองคนมาเล่นแล้วอาจจะไม่สามารถรับผิดชอบความเสียหายได้ถ้าหากว่าน้องสองคนไม่สามารถทำงานได้ด้วยกันอย่างราบรื่นประมาณนี้ค่ะฝ้ายค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะต้องเล่ามากกว่านี้เปล่าคะ ทุก
ท่านมีใครอยากทราบอะไรบ้างหรือเปล่าคะก็น่าจะครบถ้วน พี่ๆอยากทรา ตา บ ม อะไรไห ใจ ม ควา คะ ม ค่ะ วันที่พาร์ทเนอร์คนเก่าเขาแถลงข่าวแล้วพี่ได้ถามประเด็นนี้ไป ค่ะ เขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมา เขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมาจาก Four Element ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เขาบอกคืออย่างนี้ค่ะพี่ตุ๊กทางพี่สื่อมวลชนบอกว่าครั้งที่แล้วอะค่ะที่ได้ไปแถลงข่าวค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อจาก Four Element ว่าจะเล่นใช่ไหมคะ แต่มันก็จะแปลกนะคะ ถ้าไม่ได้รับการติดต่อแล้วสามารถมาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัว คือถ้าหากว่ามีคนเดินมาแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ว่าจะขอถอนตัวจากการร่วมงาน ก็แสดงว่าต้องมีเหตุที่ได้รับเชิญแล้วถึงได้ขอถอนตัวไปถูกต้องไหมคะ ค่ะแล้วมีพี่ๆคนไหนสงสัยอะไรอีกไหมคะ ไม่งั้นฝ้ายประเด็นต่อประเด็นที่ถามตอนจบทีเดียวเอา โอ ที่ เค ฝ้าย ค่ะ อยากพูดพี่จะได้ถามได้ทีละประเด็น ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณ ขอบคุณ พี่ ทุก ก ท่าน รุ ด้วย ณา นะคะ ค่ะ ขอบคุณป้าย ค่ะ ป้ายขอให้ทุกอย่างราบรื่น ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็อย่างที่ทราบไปเลย เพราะว่าฝ้ายก็ทราบพร้อมทุกๆคน แต่จะไม่มีการที่ออกมาจากฝ้ายแน่นอนว่าฝ้ายไม่อยากเล่นเรื่องนี้ฝ้ายเลยไม่รับเล่นไม่ใช่ฝ้ายพูดเสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ้ายอยากเล่นด้วยความเต็มใจ แล้วก็รอว่าภาวนาด้วยซ้ำว่าวันที่มีข่าวออกมาว่ามีการถอนตัวภาวนาว่าไม่ใช่คู่เราเพราะฝ้ายยังมีหวังอยู่ว่าฝ้ายจะได้เล่นค่ะ ก็เรื่องต่อไปเรื่องการแยกคู่ อันเนี้ยค่ะฝ้ายต้องบอกก่อนว่า เรื่องประเด็นการแยกคู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้เยอะมากๆแล้วส่วนตัวฝ้ายเองฝ้ายก็ไม่เคยได้ออกมาพูด วันนี้ฝ้ายจะพูดให้ทุกคนฟังนะคะคือก่อนวันแฟนมีตคู่ครั้งแรกในไทยก่อนวันแฟนมีตคู่ครั้งแรกในไทย1 วันนะคะทางค่ายเนี่ยมีการให้ฝ้ายแล้วก็น้องแล้วก็ตัวเจ้าของค่ายเองเนี่ยไปนั่งคุยกับนักจิตหัวข้อที่คุยหัวข้อที่ถามฝ้ายมาเนี่ยก็คือฝ้ายและตัวน้องมองภาพตัวเองออกไหมถ้าต้องเล่นกับคนอื่นถ้าต้องแยกคู่นี่คือคำถามที่ฝ้ายได้รับในวันนั้นสิ่งที่ฝ้ายตอบไปก็คือในฐานะนักแสดงอะพี่ถ้าฝ้ายต้องเล่นเป็นก้อนหินดินทรายเล่นเป็นต้นไม้เล่นกับหญิงหรือกับชายฝ้ายเป็นนักแสดงอะฝ้ายทำอาชีพนักแสดงมาฝ้ายก็ต้องมองภาพตัวเองให้ออกต้องเล่นให้ได้ไม่ว่ากับใครนี่คือคำตอบที่ฝ้ายตอบออกไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ค่ายก็มีการให้ฝ้ายเนี่ยบอกว่าอยากให้เข้าไปคุยกับนักจิตอีกสักครั้งฝ้ายปฏิเสธทันทีว่าฝ้ายไม่อยากไปเพราะว่าเอาจริงๆแล้ววันที่เข้าไปคุยฝ้ายไม่ได้รู้สึกดีเพราะมันก่อนแฟนมีคู่ครั้งแรกอะพี่เราไปคุยเรื่องแยกคู่อะไรเงี้ยหรือมองภาพตัวเองออกไหมหนูต้องใช้ความพยายามหนูต้องใช้ความเข้มแข็งทั้งหมดที่มีอะเพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันที่แฟนมีตคู่ครั้งแรกแฟนๆรอเราอยู่เยอะมากเราทั้งคู่ก็ต้องเข้มแข็งอะแต่ว่าฝ้ายก็ได้พูดไปแล้วว่าฝ้ายขอไม่ไปอีกเพราะมันไม่ได้ทำให้ฝ้ายรู้สึกดีมันมีผลกระทบกับความรู้สึกฝ้ายมากฝ้ายก็ไม่ไปแล้วก็มีการพูดคุยตรงๆสิ่งเนี้ยมันทำให้คนคาดแบบเข้าใจผิดและคาดเคลื่อนไปได้เยอะมากๆว่า
ไฟอยากแยกคู่เหรอไฟทิ้งน้องเหรอซึ่งไฟพูดตรงนี้เลยนะไฟไม่เคยคิดแบบนั้นเลยอะเพราะเราเพิ่งไปรับรางวัลคู่กันมาเองเราเพิ่งมีผลงานกันแค่เรื่องเดียวเองก็นั่นแหละค่ะสิ่งที่ฝ้ายไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้แล้วฝ้ายก็อยากถามกลับว่าทางค่ายเนี่ยไม่รู้ไม่ทราบจริงๆหรอคะเรื่องประเด็นการแยกคู่แล้วทำไมผลกระทบมันถึงมาตกที่ฝ้ายนี่คือคำถามที่ฝ้ายอยากถามกลับเหมือนกันแต่วันเนี้ยมีพี่ที่ฝ้ายรักและเคารพและทำงานด้วยกันมาตลอดซึ่งเป็นคนที่เห็นวันแรกตั้งแต่เราทำงานด้วยกันจนวันที่ฝ้ายออกจากค่ายไปแล้วอะพี่ท่านเนี้ยก็ยังคงอยู่และยังคงร่วมงานกันอยู่แล้วก็ยังคงรักทั้งฝ้ายรักทั้งน้องนั่นก็คือพี่ปิ่นที่มาในวันนี้นะคะพี่ปิ่นสามารถพูดในสิ่งที่ทุกคนสงสัยพูดในสิ่งที่ฝ้ายไม่เคยพูดออกไปได้เคลียร์ที่สุดเลยค่ะเพราะว่าพี่ปิ่นก็เห็นว่าฝ้ายทำงานยังไงเห็นว่าน้องทำงานยังไงเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ปิ่นเชิญพี่ปิ่นพูดได้เลยค่ะสวัสดีนะครับผมชื่อพี่ปิ่นนะครับก็จริงๆเป็นก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยช่วงเวลานั้นไฟแตกสลายมากไฟไม่สามารถพูดอะไรได้เลยไฟใช้เวลานานมากบางคนอาจจะใช้เวลาไม่นานบางคนอาจจะใช้เวลา2 เดือน3 เดือน10 ปี5 ปีแต่ว่าการใช้เวลาในการรักษาจิตใจของคนเราไม่เหมือนกันไฟคิดเยอะมากๆว่าถ้าไฟพูดออกไปแล้วจะทำร้ายจิตใจใครไหมใครจะเป็นยังไงบ้างไฟก็ยอมไม่พูดถ้าต้องทำร้ายแฟนๆไฟไม่พูดดีกว่าจนมันล่วงเลยแล้วมันมีผลกระทบหลายๆอย่างผลกระทบกับคนรอบข้างสภาวะจิตใจของคนรอบข้างสภาวะจิตใจของแฟนๆแล้วก็รวมถึงตัวไฟเองก็วันนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะระหว่างนั้นฝ้ายจนแอนตี้แฟนด้วยไหมครับไฟไม่ได้มองว่าเป็นแอนตี้แฟนอะไฟมองว่ามันเป็นความไม่เข้าใจมากกว่าไฟยังคงเคารพแฟนๆเสียใจเหมือนที่แฟนๆเสียใจรู้สึกไม่ต่างกันแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นแอนตี้แฟนไม่ได้โกรธด้วยเพราะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจเกิดมาจากความไม่เข้าใจแค่นั้นเองช่วงระหว่างนั้นเราก็โดนคุกคามค่อนข้างหนักด้วยใช่ไหมคุกคามคุกคามยังไงคะก็อย่างแบบตามไปสถานที่ต่างๆอ๋อมีบ้างค่ะมีบ้างค่ะมีบ้างแต่ก็แก้ปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ด้วยความที่ฝ้ายก็ยังเชื่อในแฟนๆอยู่ว่าแฟนๆก็รักเราแหละแล้วก็ขอความกรุณาในพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ให้ความร่วมมือดีค่ะคนก็เลยไปโยงว่าในสิ่งที่อดีตคู่เราพูดว่าที่ฝ้ายยุติสัญญาแล้วมาเป็นศิลปินเดี่ยวเพราะว่าน้องเคยสารภาพว่ารักเราชอบเรามันก็เลยทำรู้สึกว่าฝ้ายมีผลอันนี้ตามที่ข่าวคือฝ้ายก็เลยขอแยกหรือเปล่าคนไปโยงแบบนั้นก็ไม่แบบนั้นโยงว่ายังไงนะคะโยงว่าน้องเขาสารภาพรักเราเขาชอบเราจริงๆเราอาจจะเกิดความไม่คอมฟอร์ตไหมแล้วก็เลยแบบเอาจริงๆฝ้ายไม่ได้มีความอึดอัดเลยนะทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นน่ะมันก็เกิดจากความรู้สึกจริงๆแต่ว่าฝ้ายก็บอกชัดเจนว่าเราทั้งสองคนชัดเจนว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเราเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วทำไมเราจะต้องไม่ดีต่อกันด้วยฝ้ายไม่ได้เกิดความอึดอัดเลยสักนิดที่เราจะอยู่ด้วยกันเราจะทำงานด้วยกันเราจะมีความรู้สึกดีๆให้กันเราจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันไม่เคยมีความรู้สึกอึดอัดค่ะแล้วการที่เขาสารภาพว่าเขาคิดมากกว่าเป็นพาร์ทเนอร์ตรงนี้ฝ้ายไม่ได้อึดอัดไม่ได้อึดอัดค่ะ
องพูดแค่ว่าน้องรู้สึกดีค่ะน้องรู้สึกดีฝ้ายก็พูดกับน้องเหมือนกันว่าฝ้ายก็รู้สึกดีรู้สึกดีต่อกัน แต่มาพอเขาพูดสารภาพมาความรู้สึกที่ฝ้ายมองน้อง คำสารภาพไม่ได้บอกว่ารักแบบไหนรักอะไรไม่เคยพูดแบบนั้นค่ะมีแต่บอกว่าก็รู้สึกดีต่อกัน แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กัน แค่นั้นเลยค่ะ ในส่วนตัวฝ้ายเสียดายไหมเพราะว่าคู่เรามันกำลังมา แปล ท่ามก ว่า ลางยูริที่เพิ่งเกิดใหม่แต่อยู่ดี มันต้องจบ แป๊บหนึ่งมันก็หยุด เสียดายไหมเหรอคะถ้าสงสารความรู้สึกแฟนๆมากกว่า ทุกอย่างที่คำถามนี้ถามฝ้ายมาฝ้ายตอบไปหมดแล้ว ส่วนเรื่องการถูกโจมตีจากแฟนคลับของอดีตพาร์ทเนอร์เราให้ความเห็นตรงนี้ยังไงบ้าง ก็ฝ้ายถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างฝ้ายไม่เคยพูดออกไป ก็ถ้าจะเข้าใจผิดกันไปบ้างวันนี้ฝ้ายก็แค่อยากให้มองในมุมฝ้ายบ้าง ทุกวันนี้ฝ้ายก็ไม่ได้คิดร้ายกับใคร คนเรามีสิทธิ์รักมีสิทธิ์ชอบศิลปินต่างกัน แล้วถ้าแฟนๆจะปกป้องศิลปินคนที่ตัวเองรักก็ไม่ผิด แต่อย่างเดียวก็คืออย่าพูดเรื่องไม่จริง อย่าพูดเรื่องที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนที่ฝ้ายบอกว่ามันมีปัญหาแล้วมันเป็นผลกระทบเนี่ยสิ่งที่ทำให้ฝ้ายออกมาพูดในวันนี้คือมันมีปัญหาแล้วผลกระทบในงานของฝ้ายมันมีบางงานที่ถูกยกเลิกไปมีบางงานที่ถูกรีพอร์ตแล้วฝ้ายไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเลยเกิดจากความคลาดเคลื่อนการเข้าใจผิดหรือแม้กระทั่งฝ้ายเองที่ไม่ได้ออกมาพูดด้วยสภาวะจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ฝ้ายแค่อยากให้ฟังในมุมของฝ้ายบ้างค่ะ ทำไมพี่จะถามมาเก็ตที่ฝ้ายต่อทำไมฝ้ายถึงปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานตั้งแต่เขาพูดต้นปีเราเพิ่งมาพูดท้ายปีซึ่งมันแกปมันยาวมากมันเลยทำให้รู้สึกว่าคุณมองฝ้ายตามที่มันเป็นตามที่คนดีมาอย่างเงี้ย พี่ฝ้ายคิดเยอะมาก คิดเยอะมากๆจริงๆพยายามหลายครั้งที่จะพูดพยายามมากๆจริงๆสภาพจิตใจฝ้ายไม่ได้จริงๆแม้กระทั่งวันทำ Let's Love ฝ้ายบอกกับแฟนๆว่าฝ้ายอยากออกมาพูดแต่พอเห็นหน้าแฟนๆแล้วเห็นคนที่มาหาแล้วบางทีบางอย่างความจริงบางอย่างมันอาจจะทำร้ายใครก็ได้โดยเฉพาะฝ้ายเองฝ้ายพูดไปฝ้ายก็เสียใจเองบางเรื่องบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการทำใจอะพี่ซึ่งวันเนี้ยฝ้ายก็คิดว่าฝ้ายเข้มแข็งมากๆแล้วแข็งแรงขึ้นมากๆแล้วในการที่จะพูดครั้งนี้และการพูดของฝ้ายครั้งนี้ฝ้ายไม่ได้ทำร้ายใครฝ้ายไม่ได้โจมตีใครฝ้ายพูดในมุมของฝ้ายและสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆฝ้ายคิดว่าหลังจากนี้พอทุกคนได้ฟังเหตุผลในมุมของฝ้ายแล้วแรงกระเพื่อมหรือแรงผลกระทบต่องานที่เรามีกับร้านที่เราเปิดเนี่ยมันจะลดน้อยลงไหมหรือว่ามันจะไปในทิศทางบวกมากขึ้นหรือว่ายังไงฝ้ายมองมันยังไง อันนี้ฝ้ายไม่ทราบจริงๆค่ะแต่สิ่งที่ฝ้ายทราบแน่ๆเลยคือฝ้ายได้ออกมาพูดในมุมของฝ้ายได้มาพูดในข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยทำไมพี่ฝ้ายไม่ออกมาพูดเลยทำไมเงียบไว้ทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนสงสัยหลายๆคนอยากให้ออกมาพูดพี่เรื่องความรู้สึกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากฝ้ายก็วันนี้ฝ้ายก็ชนะใจตัวเองแล้วในการที่ออกมาพูดในครั้งนี้แล้วก็เคลียร์เรื่องสงสัยให้กับหลายๆคนที่ยังสงสัยอยู่ได้ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากก็ถือว่าฝ้ายทำเต็มที่แล้วค่ะในวันนี้หลังจากนี้ฝ้ายเตรียมใจไงถ้าเราจะต้องมีพาร์ทเนอร์คนใหม่แต่บางคนเขายังไม่มูฟออนกับคู่จิ้น คือฝ้ายไม่ได้ทะเลาะกับใครอ่ะฝ้ายก็อยากจะพูดในมุมของฝ้ายว่าฝ้ายไม่ทราบจริงๆฝ้ายไปทะเลาะตอนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายทำงานไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
การที่บอกฝ้ายว่าการที่ไปบอกคนอื่นว่าหรือพูดว่าทะเลาะกันจนทำงานด้วยกันไม่ได้จนต้องยกกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากสิ่งที่ฝ้ายได้ยินจากผู้ใหญ่มาหรือแม้กระทั่งเป็นตัวหนังสือที่ว่าคือฝ้ายจำไม่ได้เป๊ะๆนะคะแต่ว่าบอกว่าเราร่วมงานกันไม่ได้มันเหมือนฝ้ายไม่มีความรับผิดชอบอะพี่ในฐานะนักแสดงมันร้ายแรงมากเพราะฝ้ายไม่เคยทำแต่เรื่องที่เขาแถลงมาวันนั้นก็มีหลายเรื่องแต่ถ้าให้ฝ้ายนั่งพูดวันนี้ฝ้ายคงไม่ได้มานั่งจำว่าเขาพูดอะไรไปบ้างทุกตัวอักษรหรือทุกคำพูดแต่มันก็มีหลายข้อสงสัยแต่วันนี้ฝ้ายได้เคลียร์ตัวเองแล้วก็ได้พูดไปหมดแล้วในมุมของฝ้ายบ้างเพราะฝ้ายไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะแยกคู่เพราะว่าถ้าแยกคู่มันเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองตรงนี้ฝ้ายรู้สึกไงกับคำนี้ก็อย่างที่ฝ้ายแจ้งไปเลยค่ะก่อนวันแฟนมิทติ้งอันนี้ฝ้ายก็อยากถามทางค่ายเหมือนกันว่าอันนี้ทางค่ายไม่ทราบหรือไม่เคยคิดจริงๆหรอคะถึงทำไมวันนั้นมันถึงมีคำถามก่อนวันแฟนมีตคู่อะพี่ครั้งแรกในไทยว่าถ้าต้องแยกคู่ถ้าต้องเล่นกับคนอื่นมองภาพตัวเองยังไงอันนี้ฝ้ายก็ต้องถามทางค่ายค่ะว่าหรือพี่ๆอาจจะมีคำถามเหมือนที่ฝ้ายสงสัยเหมือนกันก็ได้ว่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆหรอคะไม่พี่ถามฝ้ายดีว่าวันที่เขาให้เราไปพบนักจิตน่ะค่ะมันคือประมาณช่วงไหนอะช่วงเดือนฝ้ายขอดูนะเดือนกันยาค่ะเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงต้องพบนักจิตทั้งที่คู่เรามันก็โฟล์ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรค่ะแต่มีการนัดฝ้ายกับน้องไปแล้วก็ตัวเขาเองค่ะพี่เขาเองก็มีการนัดไปพูดคุยถ้าในมุมของฝ้ายก็คงจะให้การทำงานราบรื่นมั้งคะหรืออะไรก็แล้วแต่ฝ้ายไม่ทราบจริงๆอันนี้เกิดจากการคาดเดาของฝ้ายเองว่าอันนี้ฝ้ายไม่ทราบจริงๆว่าเพราะอะไรถึงให้ฝ้ายไปนั่งฟังนั่งคุยเรื่องนั้นเพราะว่าออกมาฝ้ายก็พูดตรงๆว่าก็ใจลอยไปเลยอะเพราะว่าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมถึงต้องถามเรื่องนี้หรอหรือมันคืออะไรมีแผนอะไรหรอฝ้ายไม่เคยรู้อะไรเลยแต่ก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาไหมครับก่อนที่จะไปพบนักจิตว่ามันมีสัญญาณอะไรไหมการร่วมงานกับน้องหรือว่าการทำงานกับบริษัทด้วยความที่เราทำงานด้วยกันเป็นพาร์ทเนอร์ที่ตอนนั้นฝ้ายก็ยังคงพูดตรงนี้เลยนะว่าน้องก็คงเป็นคนที่ทำงานแล้วเป็นมืออาชีพมากๆสำหรับฝ้ายยังคงชมน้องอยู่ตลอดว่าเก่งมากๆแล้วเก่งมากวันนี้ทำได้ดีมากเราสองคนฝ้ายเลยรู้สึกว่ามีข้อสงสัยว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นพบนักจิตใช่แล้วหลังจากที่ฝ้ายได้คุยกับนักจิตออกมาแล้วมันมีคำตอบไหมหรือว่ามันมีอะไรในสิ่งที่ทางบริษัทอดีตบริษัทตั้งคำถามมากับเราไม่มีค่ะหรือฝ้ายกับน้องได้มาคุยกันเองไหมคะว่าเราโดนในคำถามเดียวกันไหมเราได้คุยพร้อมกันหรือว่าเราแยกกันคุยพร้อมกันค่ะคุยพร้อมกันเราได้คุยกันแต่ว่าทำไมถึงมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นได้คุยกับต่างคนต่างแบบมองหน้ากันแล้วไม่มีคำพูดกันเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ฝ้ายพูดกับน้องหลังจากนั้นก็คือพี่อยู่ตรงนี้นะพี่อยู่ตรงนี้และหลังจากนั้นเราได้ตามหาคำตอบไหมว่าทำไมเราจะต้องมีการมาหานักจิตทั้งที่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นถึงตอนนั้นฝ้ายไม่หาคำตอบแล้วค่ะฝ้ายพูดแค่ว่าฝ้ายไม่อยากไปอีกเพราะว่ามันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าการที่ได้ยินได้ฟังแบบนั้นมันทำให้ใจฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่พร้อมที่จะฟังอะไรแบบนั้นไม่แล้วก็ไม่ได้อยากหาคำตอบว่าทำไมเพราะสิ่งที่วันรุ่งขึ้นแฟนๆรอเราอยู่เยอะแฟนๆมาเพราะว่าความรักแฟนๆมาเพราะว่าอยากเจอมาด้วยความคิดถึงฝ้ายจำเป็นที่จะต้องแบบเคลียร์ออกไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่อยากตั้งคำถามสิ่งเดียวที่คิดในหัวคือพรุ่งนี้จะได้เจอแฟนๆแล้วนะแค่นั้นเองค่ะแต่มันมีผลไหมคะกับการที่ต้องขึ้นอีกวันนึงในแฟนมีตถึงแม้ว่าเราจะต้องเคลียร์หรือตัดต่อไปแล้วอะแต่มันรบกวนenergy เราอาจจะไม่ได้เต็มร้อยหรือเปล่ามันมีความไม่เข้าใจอยู่แล้วค่ะมันมีคำถามอยู่ในหัวแต่ว่ามันไม่เคยได้คำตอบก็แค่นั้นเองพอมันไม่ได้คำตอบฝ้ายก็ไม่อยากไปถามย้ำไม่อยากไปถามซ้ำแล้วก็ไม่กลับไปแตะต้องมันอีกก่อนที่จะพบนักจิตระหว่างทางมันมีปัญหาไหมครับเราอดีตคู่จิ้นและอดีตต้นสังกัดถามว่ามีปัญหากันไหมมีงอนมีน้อยใจมีค่ะเพราะว่า
เพราะเราทำงานด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน เราคุยกันแทบจะตลอดเลย แต่ฝ้ายไม่รู้จริงๆอันนี้ฝ้ายไม่ทราบจริงๆว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานฝ้ายมองว่ามันเป็นเรื่องปกติในการทำงานที่เราจะแบบน้อยใจบ้างอันนี้บ้างอันนั้นบ้างแต่เราไม่เคยสักครั้งที่เอาปัญหาเหล่านั้นมาเป็นปัญหาในการทำงานของพวกเราเลยเพราะฝ้ายเชื่อมั่นในคู่พาร์ทเนอร์ของฝ้ายมากว่าเราเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆอะค่ะฝ้ายเลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราได้คุยกับอดีตคู่จิ้นแล้วไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อน มีค่ะ ที่ฟ้าจะยกเลิกสัญญา มีค่ะน้องก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลคือเรารู้พร้อมกันหมดเลยว่ามันมีการตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาในวันนั้นแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่กลับไปแตะต้องมันอีกเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเมื่อไหร่เราจะมีซีรีส์อ่ะยังถามพี่ปินอยู่เลยว่าพี่ปินหนูจะได้เล่นซีรีส์ไหมพี่ปินไม่ใช่คนในบริษัทแต่พอพี่ปินได้ทำงานได้คุยกับผู้บริหารฝ้ายก็มีหวังว่าเฮ้ยฝ้ายจะถามอะไรพี่ปินได้บ้างพี่ปินจะรู้อะไรไหมนะถ้าพี่ปินรู้พี่ปินบอกหนูหน่อยนะนี่คือสิ่งที่ฝ้ายพูดกับพี่ปินฝ้ายรู้แค่นี้เลยเพราะฉะนั้นฝ้ายเลยบอกว่าฝ้ายไม่รู้แพลนตัวเอง ฝ้ายมีโอกาสได้คุยกับอดีตคู่จิ้นอะครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่คะ วันที่9 กุมภา หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้คุยอีกเลย ก็น้องไม่เคยตอบไลน์ฝ้ายเลย แล้วที่แก๊ปบ้านนั้นเราไม่มีความรู้สึกที่อยากจะโทรไปหาหรือว่าคอนเน็กกันให้มันได้เหรออะไรอย่างเงี้ย การไม่ตอบก็คือคำตอบแล้วป่ะคะพี่ ทั้งที่เราไม่รู้เหตุผลด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสมมติว่าเบสิกคนทั่วไปเนาะยิ่งไม่รู้มันควรจะต้องหาคำตอบให้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้ฝ้ายหาคำตอบจากอะไรอะ คือพอเห็นว่าเขาไม่มีทรายกลับมาว่าติดต่อเราแล้วคือเรื่องความเพลงเราก็คิดไปว่ามันคงมีปัญหาที่น้องอยากจะไม่ บางทีฝ้ายก็เอาจริงๆฝ้ายไม่ได้รู้ทุกเรื่องขนาดนั้น ว่าใครคิดอะไรใครรู้สึกยังไงแต่สิ่งที่ฝ้ายรู้สึกก็คือตอนนั้นเรากำลังวางแผนกันอะก่อนหน้านั้นเรามีแผนที่จะไปวาเลนไทน์ด้วยกันอยู่เลยแต่หลังจากนั้นฝ้ายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราตอบแชทไลน์กันก่อนหน้านั้นนะคะเป็นวินาทีเลยนะแต่หลังจากนั้นอยู่ๆประมาณจำเวลาไม่ค่อยได้ค่ะ3 ทุ่มกว่าๆมั้งฝ้ายก็มีการทักไปถามอีกเพราะว่าไม่เห็นตอบกลับมาว่าอยากไปที่ไหนอยากไปทำอะไรบอกได้นะพี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีการตอบกลับมาอีกเลยก็เข้าใจว่าอยากใช้เวลาส่วนตัวหรือเปล่าหรือทำอะไรอยู่ฝ้ายไม่ได้เป็นคนแบบไปจิกไปจี้ใครอะพี่เดี๋ยวก็คงตอบกลับมาหลังจากนั้นก็ไม่เคยตอบกลับมาอีกเลยฝ้ายก็ไม่กล้าที่จะทักไปว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าบางคนอาจจะมีเรื่องอะไรในใจหรือเขาอยากจะอยู่กับตัวเองอันนี้ฝ้ายไม่ทราบจริงๆบางคนอาจจะอยากใช้เวลากับตัวเองอันนี้ก็คงเป็นเหมือนบุคคลทั่วไปแต่ถ้าอยากเล่าก็คงเล่าเองมั้งหรือมีอะไรหรือยุ่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ทราบจริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ยังเป็นสิ่งที่เราค้างคาใจอยู่ ใช่ค่ะ เกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วนี่มันก็เป็นแก๊ปที่ผ่านมาแบบหลายเดือนมากเกือบครึ่งปีแล้วใช่มันเลยทำให้ฝ้ายอยู่กับความไม่รู้และหาคำตอบแล้วมันไม่ได้คำตอบมันก็เลยไม่รู้จะหาคำตอบจากอะไรฝ้ายพี่ยังกลับไปฝ้ายยกเลิกสัญญาวันไหนนะยกเลิกสัญญาช่วงเดือนก่อนเขาแถลงข่าวหลังมีนานะคะเขาแถลง13 มีนาใช่ไหมใช่ใช่ค่ะน่าจะก่อนที่เขาก็คือต้นมีนาเขาแถลง13ฝ้ายเฮ้ยนี่จำไม่ได้เป๊ะๆอะค่ะจำไม่ได้เป๊ะๆอะว่าวันที่เท่าไหร่แต่ก่อนเขาแถลงถูกไหมจำได้ไหมว่าก่อนน่าจะก่อนป่ะคะก่อนค่ะพี่ถามละอะไรที่ตัดสินใจให้ฝ้ายยุติสัญญาในวันนั้นก็อย่างที่ฝ้ายบอกเลยว่าฝ้ายมองไม่เห็นทางของตัวเอง
แต่ไฟกล้าพูดตรงนี้เลยนะไฟไม่เคยทิ้งใครนั่นหมายความว่าไฟไม่เคยทิ้งใครจริงๆ และอะไรที่มันรู้สึกแบบว่ามันทนไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยยุติสัญญาไม่ได้รอให้หมดสัญญาดีกว่า มันเป็นดิเรกชันในการทำงานค่ะล้วนๆเลยแล้วก็อยู่กับความไม่เข้าใจอยู่กับคำถามที่ไม่ได้คำตอบ no plan แล้วไฟต้องอยู่รออะไรไฟไม่รู้หรอกว่าทางค่ายมีแพลนให้ใครแต่แพลนสำหรับไฟไม่เคยรู้ว่ามันมี ทางวันที่เราเขาไปขอยกเลิกได้ไหมแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับหรือว่าฝ้ายมีคำถามอะไร ไฟจำได้ดีเลยค่ะ ยังไงบ้างเอาที่ฝ้ายสามารถสื่อสารได้ สิ่งที่ไฟพูดกับพี่เขาก็ถามแหละค่ะว่าในเรื่องราวที่ไฟได้ยินมามันจริงไหมแล้วเราจะอยู่กันยังไงถ้ามันไม่จริง กับเรื่องโฟอีอะ สิ่งที่ฝ้าย พูดได้ไหมคะ สามารถพูดได้ว่าที่เราได้ยินมา มันเป็นประเด็นเรื่องโฟอีนะคะหรือว่า ใช่ ก็ใช่ค่ะก็บอกว่าไฟทะเลาะกันจนทำงานด้วยกันไม่ได้ต้องยกกองไฟมันเป็นคำพูดที่ไฟได้ยินจากผู้ใหญ่มาไฟก็เลยมีข้อสงสัยแล้วก็ถามเขาอะค่ะว่าถ้าพี่พูดแบบเนี้ยมันไฟไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไรทำไมเราถึงไม่ได้เล่นเราไปทะเลาะกันตอนไหนแล้วยกกองคืออะไรไฟไม่เคยยกกองไฟไม่มีอำนาจในการไปบอกว่าพี่หนูไม่ถ่ายหนูยกกองนะไฟไม่มีสิทธิ์แบบนั้นไฟเป็นในฐานะนักแสดงแล้วไฟไม่ทำลายชื่อเสียงตัวเองในการทำแบบนั้นแน่นอนไฟก็เลยถามว่าถ้ามันไม่จริงแบบเนี้ยพี่พูดแบบนั้นหรือเปล่าคะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะอยู่กันยังไงแล้วแผนของฝ้ายคืออะไร เขาให้คำตอบว่าอะไรแล้วที่หนูถามว่าจริงไหม เขาถามว่าไปได้ยินจากใครมาหนูก็เลยถามกันว่าแล้วพี่พูดกับผู้ใหญ่คนไหนล่ะคะแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมา เขามียื้อไหมคะ ไม่มีค่ะ ก็คือ ไม่มีเลย เอกสารไปก็คือ จริงๆเขาจะเซ็นให้วันนั้นเลยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยเรื่องของงานที่ยังคงค้างอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ทำงานให้แล้วเสร็จ ซึ่งมันมีผลแล้วเสร็จเลยเมื่อไหร่นะปาย 31 มีนาใช่ไหม เดือนหรือสิ้นเดือน อ๋อ1 มีนา 1 มีนาค่ะ1 มีนาไฟจำตัวเลขจำวันที่ไม่ค่อยได้ ในมุมที่ระหว่างทางเดือนกันยาจนถึงมีนาก่อนแถลงนะเขาได้มีพูดในส่วนหนึ่งว่ามันมีข่าวว่าคู่ของเราทำงานด้วยกันไม่ได้ มันก็เลยมีการคุกคามไปถึงอดีตคู่จิ้นเรา ค่ะ แล้วคุกคามไปถึงอดีตบริษัทต้นสังกัด ค่ะ เราทั้งพวงหลีดทั้งรถแห่มาอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการแบ่งกันแล้วเหมือนว่าเป็นการตีกันตรงนี้ฝ้ายมองยังไงบ้าง คือฝ้ายขอพูดอย่างนี้เลยนะคะว่าบางเรื่องบางอย่างอาจเกิดจากไม่ได้มีการอธิบาย ประเด็นข้อสงสัย สภาพจิตใจ คนเดิมมันจะต้องยังไงหรืออยากจะบอกหรืออยากจะสื่อสารอะไรให้เขา ฝ้ายก็อันดับแรกเลยคือฝ้ายอยากทำความเข้าใจกับแฟนๆฝ้ายเข้าใจในความรักความผูกพันที่มีกับคู่พาร์ทเนอร์เก่า ตัวแสดงตัวละครเนื้อเรื่องนิยายหรืออะไรก็แล้วแต่ฝ้ายเข้าใจฝ้ายจะทำความเข้าใจแต่ในพาร์ทเนอร์ใหม่ฝ้ายเป็นนักแสดงฝ้ายก็จำเป็นที่จะต้องมีผลงานออกมาให้กับแฟนๆได้ชื่นชอบชื่นชมส่วนพาร์ทเนอร์คนใหม่จะเป็นยังไงก็ให้เรื่องเวลาเป็นการตัดสินแล้วกันว่าวันนั้นจะเป็นยังไงเราจะร่วมงานกันออกมาในรูปแบบไหนหรือคู่พาร์ทเนอร์ใหม่จะเป็นยังไงก็ขอให้ติดตามในอนาคตแล้วกันค่ะ ก็อย่างการที่ออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง ค่ะ ในสถานการณ์เขาเรียกว่าเหมือนวงการตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่เรามีความกังวลไหมว่าแบบมันจะมีงานเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้ กังว
วลไหมเหรอคะฝ้ายแค่รู้สึกว่าฝ้ายทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพคัดสรรมาให้แฟนๆเพราะฝ้ายเชื่อว่าแฟนๆที่รอชมผลงานฝ้ายอยู่นั่นแหละค่ะคือกำลังใจเดียวที่ฝ้ายมีแล้วฝ้ายก็พยายามจะทำเต็มที่ในทุกๆวันไม่ได้รู้สึกกดดันหรือไม่ได้รู้สึกว่าต้องคาดหวังอะไรแค่รู้สึกว่าฝ้ายมีความสุขกับการทำงานในวันนี้ก็เพียงพอแล้วอัปเดตนิดนึงเห็นล่าสุดก็เราทำซีรีส์ ค่ะ ตอนนี้เป็นไงไปถึงไหนแล้วอะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็อยากจะบอกว่าซีรีส์นะคะก็บทประพันธ์ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะปีหน้าจะมีให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนและข่าวดีอีกหนึ่งข่าวก็คือฝ้ายในฐานะผู้บริหาร Fabel Entertainment นะคะได้จับมือเซ็นสัญญาร่วมกับมุงดูโปรดักชั่นในการผลิตซีรีส์ให้กับแฟนๆฝ้ายดีใจมากๆที่ฝ้ายได้บุคคลคุณภาพมาร่วมงานด้วยฝ้ายได้คนเก่งในการร่วมงานฝ้ายรู้สึกว่ามันเป็นกำไรของแฟนๆมันเป็นความสุขที่จะมอบให้กับแฟนๆแล้วก็ตัวฝ้ายเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียวแน่นอนฝ้ายตั้งใจทำผลงานออกมาให้กับแฟนๆแล้วก็อยากเห็นรอยยิ้มของแฟนๆนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของฝ้ายละค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่ ปีหน้าค่ะ ปีหน้า ปีหน้าค่ะ ประมาณกลางปีได้ไหม น่าจะต้นปีนะ อ่า เดี๋ยวหาว่าหนูสปอย พร้อมออนแอร์ พร้อมออนแอร์ อยู่ในช่วง post production ไหมตอนนี้ อะไรนะคะ อยู่ในช่วง post production อยู่หรือเปล่าคะ อยู่ในช่วง ตัดต่อ อยู่ในช่วงเตรียมงานแล้วกัน อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ เตรียมงานแล้วตอนถ่ายต้นปีนะ อะไรนะคะ เตรียมงานแต่ว่าพร้อมถ่ายต้นปีแล้วนะอีก2 เดือน หนูพูดแบบนั้นเหรอคะเนี่ย หนูพูดแบบนั้นเหรอคะเนี่ย ก็ปีหน้าค่ะ ปีหน้าแน่นอนค่ะ พร้อมเปิดตัวนางเอก เอา เลย พา เปิดตัวนางเอ ร์ ก ทเนอร์คนใหม่ เปิด จะบอกว่าสไปดอมมาแน่ ที่แฟนๆรอคอยนะคะก็ถ้าถามว่าเตรียมเปิดตัวไหมสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ก็คงจะใช่ละค่ะว่าก็มีแน่ๆค่ะ จะปล่อยสปอยออกมาให้แฟนๆได้แบบลองชิมดูก่อนไหมหรือยังไง คือช่วงปลายปีจนตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายปีเป็นช่วงเตรียมงานมากๆแล้วก็ทุกคนตั้งใจในการทำงานมากต้นปีทุกคนจะได้เห็นสปอยแน่นอน จะได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะหรืออาจจะไม่เกินปลายปีก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อันนี้พอเราร่วมมือกันกับทางทีมโปรดักชันนะคะทางมุงดูโปรดักชันเราทั้งคู่ต้องทำงานร่วมกันทั้งฟาเบลแล้วก็โปรดักชันนะคะก็ทางมุงดูก็ต้องมีการวางแบบแผนตอนนี้ไฟเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กดีกว่าค่ะเรามีอะไรเราก็ต้องคอยแบบปรึกษากันแล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดนะคะก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆยอดวิวล่าสุดก็เป็นที่พอใจมากๆนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความสนใจกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยังรอคอยค่ะอย่าลืมนะคะ Broken of Love แล้วป้ายมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมหรือว่าได้โล่งแล้ว ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ฝ้ายได้ออกมาพูดในมุมของฝ้ายได้ออกมาชี้แจงในส่วนที่หลายคนยังสงสัยหลายคนยังเข้าใจผิดหลายคนยังไม่ได้ฟังในมุมของฝ้ายก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฝ้ายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าต่อให้ฝ้ายจะออกมาจากค่ายเก่าแล้วฝ้ายก็ยังมีความปรารถนาดีที่จะเห็นทุกคนเดินเส้นทางของตัวเองในทางที่ดีก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องร่วมวงการนะคะก็ไม่มีอะไรที่ฝ้ายจะต้องไปคิดไม่ดีด้วยหรือใครจะมาคิดไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็ยังชื่นชมผลงานอยู่เสมอนะคะแล้วก็วันนี้ฝ้ายก็ดีใจที่ฝ้ายได้เคลียร์ทุกอย่างทุกประเด็นที่สงสัยกันแล้วฝ้ายก็ไม่ได้มีอะไรติดใจแล้วหลังจากนี้ปีหน้าก็จะมีอะไรดีๆให้กับแ
แฟนๆได้คอยติดตามได้คอยสนุกสนานฝ้ายก็พยายามที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็พี่ๆในวงการแล้วก็ทั้งนอกวงการด้วยแล้วก็ทีมโปรดักชันด้วยทุกฝ่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้ขอบคุณพี่ทนายด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนฝ้ายอย่างดีมาตลอดนะคะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะวันนี้ก็เคลียร์และโล่งและหายใจโล่งและ แต่หลังจากนี้ใครปล่อยเฟกนิวฟ้องโอเคใช่ไหมขอบคุณมากค่ะก็หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วแค่นั้นเลยค่ะจริงๆฝ้ายไม่ได้มีเจตนาอยากจะไปฟ้องใครอยากจะอะไรฝ้ายแค่อยากปกป้องตัวเองปกป้องคนรอบข้างเพราะว่าไม่ว่าเรื่องอะไรฝ้ายเคยบอกแฟนๆอยู่เสมอว่าฝ้ายเป็นคนรับผิดชอบทุกการกระทำทุกคำพูดของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดออกมาจากฝ้ายในวันนี้ก็อยากให้ฟังในมุมฝ้ายนั่นแหละค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะอุ้ยน้ำมันเหลืองหนู